หญิงสาวที่ชีวิตอาภัพมาโดยตลอดได้โอกาสเกิดใหม่อีกครั้งงานนี้เธอก็เลยขอเปลี่ยนเป็นสายโหดไม่ยอมใครเดินหน้าแก้แค้นพวกที่ทำเธอทั้งหมดแบบถึงพริกถึงขิงสุดๆบอกเลยนะคะว่าใครชอบแนวนางเอกเก่งๆโหดๆต้องเรื่องนี้เลยละค่ะเปิดเรื่องมากับพระเอกของเรื่องอย่างเซียวหยุนถิงที่กำลังวาดดาบออกไปเพื่อฟาดฟันศัตรูแต่แล้วสายตาของเขาก็มองไปเห็นร่างของนางเอกอย่างซูหยวนหนิงนอนแมปอยู่ที่พื้นนั่นก็เลยทำให้เขาตกใจมากแล้วก็ได้แต่เข้าไปกอดเธอเอาไว้พลางก็นึกเสียใจที่เขาไม่เคยได้มีโอกาสบอกรักเธอเลยสักครั้งด้วยความที่เศร้ามากๆก็เลยทำให้น้ำตาของเขากลายเป็นเลือดและหยดลงไปบนใบหน้าของเธอพร้อมกับภาพที่ตัดไปยังนางเอกนะคะพอตื่นขึ้นมาก็เจอกับชายแปลกหน้าที่ทำท่าจะทำไม่ดีไม่ร้ายเธออยู่นั่นก็เลยทำให้เธอรู้ตัวในทันทีว่าได้กลับชาติมาเกิดใหม่แล้วอย่างแน่นอนแล้วภาพก็เลยย้อนกลับไปในอดีตค่ะว่าหลังจากนี้ประตูจะถูกเปิดออกแล้วแม่บุญธรรมก็จะยกคนเข้ามาต่อว่าเธอโดยที่จริงเธอเป็นถึงลูกสาวเสนาบดีใหญ่แท้ๆแต่เพราะถูกสลับตัวตั้งแต่เกิดก็เลยโดนพ่อแม่บุญธรรมที่เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดากดขี่มาโดยตลอดเนื่องจากกลัวว่าเสนาบดีนั้นจะรู้ความจริงจนถึงขั้นจัดฉากให้เธอเสียความบริสุทธิ์แบบนี้เท่านั้นยังไม่พอนะคะหลังจากกลับไปที่บ้านเสนาบดีเธอกลับถูกลูกสาวที่โดนสลับตัวอีกคนอย่างฉีจินกลั่นแกล้งอีกด้วยซึ่งพอคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนางเอกของเราก็ไม่ขอยอมนะคะเธอเตะโด่งชายที่กำลังคืนใจตัวเองออกไปแล้วปาดคอเขาจนเสียชีวิตในทันทีเป็นเวลาเดียวกับที่พวกพ่อแม่บุญธรรมได้ยินเสียงอะไรอยู่ที่ด้านในก็เลยกะจะไปเรียกพวกชาวบ้านมามุงกันตามแผนแต่ตัวพ่อก็เลวได้โลเลยล่ะค่ะเพราะเขาคิดว่าไหนๆนางเอกก็เสียตัวแล้วงั้นเขาขอเข้าไปแจมด้วยอีกคนก็แล้วกันคิดเสร็จเขาก็เดินหื่นเข้าไปข้างในนะคะแต่สิ่งที่เขาเจอกลับทำให้เขาต้องตกใจสุดขีดเพราะว่านางเอกยืนเปื้อนเลือดอยู่ตรงนั้นและแน่นอนว่าไหนๆพ่อบุญธรรมก็มายืนอยู่ตรงนั้นแล้วนางเอกก็เลยไม่ขอปล่อยให้ผ่านไปค่ะเธอจัดการปลิดชีวิตพ่อบุญธรรมไปอีกคนด้วยความสะใจหลังจากนั้นเมื่อแม่บุญธรรมเรียกพวกชาวบ้านเข้ามานางเอกก็ตีหน้าเศร้าเล่าทันทีว่าเพราะว่าพ่อจับได้ว่าแม่มีชู้ก็เลยหึงแล้วเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นแถมนางเอกยังเนียนโดยการเอาชุดชั้นในของแม่บุญธรรมไปโยนใส่ตะลุงหืดอีกด้วยเรียกได้ว่าเนียนซะยิ่งกว่าเนียนซะอีกจนพวกชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันในทันทีและในระหว่างนั้นเองนะคะแม่บุญธรรมก็กลับมาถึงบ้านพอดีนั่นก็เลยทำให้เธอตกใจมากแต่งงได้ไม่ทันไรเธอก็โดนพวกชาวบ้านรุมต่อว่าอย่างไวเธอก็เลยหันไปต่อว่านางเอกที่มาใส่ร้ายกันแบบนี้พร้อมกับง้างมือเตรียมที่จะตบอีกรอบชาวบ้านเห็นแบบนั้นก็ยิ่งรู้สึกว่าแม่บุญธรรมนี่มันแย่มากจริงๆก็เลยพยายามช่วยกันปกป้องนางเอกแล้วค่ะสุดท้ายหัวหน้าหมู่บ้านก็ขอลงโทษสถานหนักด้วยการลากตัวแม่บุญธรรมนางเอกไปเผาไฟทั้งเป็นเดี๋ยวนี้เลยขณะที่เธอกำลังโดนมัดอยู่นางเอกก็แอบยิ้มเยาะเย้ยออกมาทำเอาแม่บุญธรรมนี่แทบอยากจะกระโดดลงไปจิกหัวแล้วก็เขย่านางเอกแต่สุดท้ายเธอก็โดนจับเผาไปทั้งเป็นละค่ะโดยที่มีสายตาแห่งความสะใจของนางเอกมองอยู่ด้วยและในเช้าวันต่อมานะคะนางเอกที่เพิ่งได้ลองมาส่องกระจกก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าตัวเองมีไฝแดงที่ใต้ตาทั้งที่ชาติที่แล้วไม่มีแท้ๆซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ด้านนอกมีป้าหัวหรือแม่นมของฉีจินเดินเข้ามาถึงพอดีเธอบ่นว่าที่นี่เหม็นสุดๆก่อนจะเดินบุกเข้าไปในบ้านของนางเอกแล้วก็เป็นป้าคนนี้ล่ะค่ะที่ร่วมด้วยช่วยฉีจินทรมานนางเอกมาอย่างมากมายพอนางเอกเดินออกมาเผชิญหน้ากับป้าหัวป้าก็เลยบอกว่าตอนนี้ตระกูลฉีอยากรับนางเอกเข้าจวนและในตอนนี้ฉีจินเองก็มีความเมตตาส่งเธอมารับนางเอกเองเลยนะแต่นางเอกของเราก็ไม่สนค่ะแล้วตบป้าแกจนหน้าหันไปรอบหนึ่งพร้อมกับหยิบปังตอขึ้นมาขู่ที่ป้าปากแจ๋วทำเอาป้านี่กลัวจนตัวสั่นแล้วก็รีบขอโทษขอโพยนางเอกทันทีนะคะในเวลาต่อมาระหว่างที่ทุกคนกำลังออกเดินทางสาวใช้กับป้าหัวก็อดกังวลไม่ได้นะคะเพราะได้ข่าวมาว่าพ่อและแม่บุญธรรมของนางเอกนั้นเพิ่งเสียชีวิตไปด้วยป้าหัวก็เลยบอกทันทีว่าแบบนี้นางเอกต้องเป็นตัวอันตรายแน่ๆแบบนี้ต้องรีบกำจัดด่วนๆแล้วล่ะหลังจากเดินทางมาจนมืดค่ำป้าหัวก็สั่งให้หยุดรถม้าก่อนจะบอกให้นางเอกช่วยเดินตามเธอมาหน่อยและทันทีที่ถึงทางที่เปลี่ยวพอสมควรป้าหัวก็เริ่มต่อว่าที่นางเอกนั้นทำตัวกลางพร้อมกับยกมีดขึ้นมาเพื่อจะแทงนางเอกทันทีแต่นางเอกของเราก็ไหวตัวทันละค่ะเธอจับมือป้าพลิกให้แทงเข้าตัวเองได้อย่างไวก่อนจะยิ้มออกมาอย่างพอใจที่แก้แค้นไปได้4 คนแล้วแต่ในตอนนั้นเองอยู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาจากที่ด้านหลังซึ่งพอนางเอกหันไปก็เห็นว่าเป็นพระเอกนั่นเองละค่ะเธอจำเขาได้ในทันทีก่อนจะนึกย้อนไปในอดีตที่เธอระเหเร่ร่อนจนเกือบตายดีที่พระเอกมาเจอเธอแล้วก็เสนอให้เธอมาอยู่กับเขา
พอคิดถึงเรื่องนั้นขึ้นมาได้นางเอกเราก็อดสงสัยไม่ได้นะคะเพราะว่าจากช่วงเวลาแล้วตอนนี้พระเอกน่าจะยังไม่เจอเธอนี่นาแต่เธอก็คิดไปว่าคงเป็นเพราะเธอเปลี่ยนเรื่องราวในอดีตละมั้งยังไม่ทันได้คุยกันต่อก็มีคนกลุ่มใหม่เดินเข้ามานะคะพระเอกก็เลยชิ่งหนีไปก่อนส่วนนางเอกก็รีบเอาใบไม้ปิดร่างป้าหัวเอาไว้แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พอคนพวกนั้นเดินเข้ามาถามหาพระเอกนางเอกก็ชี้ออกไปมั่วๆอีกทางหนึ่งจากนั้นเมื่อคนกลุ่มนั้นจากไปแล้วนะคะพระเอกก็เดินกลับออกมาหานางเอกแล้วถามถ่ายชื่อกันค่ะแต่นางเอกกลับไม่ยอมบอกและมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่พวกสาวใช้ตามมาพอดีเมื่อได้เห็นร่างของป้าหัวนอนแอ้งแมงอยู่ตรงนั้นสาวใช้ก็เลยต่อว่านางเอกทันทีแต่นางเอกของเราก็ไม่ยอมนะคะเธอตบหน้าสาวใช้กลับแล้วบอกว่าเป็นป้าหัวต่างหากที่ทำร้ายเธอก่อนดีที่พระเอกมาช่วยเธอเอาไว้เธอก็เลยรอดมาได้พูดเสร็จแล้วเธอก็เอามีดจ่อเอวพระเอกเอาไว้ด้วยทำเอาเขาอดขำออกมาไม่ได้นะคะแล้วก็ต้องตามน้ำของนางเอกไปเท่านั้นยังไม่พอนะคะนางเอกยังชวนให้พระเอกกลับจวนไปด้วยกันอีกและแล้วเมื่อทั้งสองคนขึ้นมานั่งบนรถม้าพระเอกเองก็เริ่มแปลกใจนะคะเพราะเขาเองรู้สึกคุ้นเหมือนนางเอกเนี่ยเป็นหญิงสาวในฝันที่เขามักจะฝันเห็นบ่อยๆเลยระหว่างนั้นเองค่ะนางเอกก็ชวนคุยโดยเสนอให้เขาตีเนียนไปกับเธอเรื่อยๆแบบนี้แหละโดยการแลกกับที่เธอไม่เปิดเผยตัวตนของเขาด้วยแต่ยังไม่ทันได้คุยกันต่อค่ะเงาของสาวใช้ที่ทำตัวหลับๆล่อๆก็เดินผ่านจนพวกพระเอกนางเอกนั้นเห็นแต่นางเอกของเราก็นั่งชิลต่อละค่ะจนกระทั่งในเช้าวันต่อมานางเอกก็มาถึงจวนตระกูลฉีในที่สุดแต่เธอก็ไม่ได้ดีใจที่ได้เห็นพวกเจ้าตระกูลฉีที่เป็นพ่อและแม่แท้ๆของเธอเลยนะคะเพราะเธอจำได้ดีว่าเมื่อชาติก่อนเธอถูกทั้งสองคนตบตีที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงตระกูลอย่างหนักยังคิดได้ไม่ทันไรค่ะพวกเจ้าตระกูลฉีก็สั่งให้นางเอกคุกเข่าลงเพราะว่าสาวใช้เนี่ยได้เล่าให้ฟังหมดแล้วว่านางเอกฆ่าพ่อแม่บุญธรรมของตัวเองทั้งยังแอบนอนกกกับผู้ชายแปลกหน้าอีกด้วยแต่นางเอกของเราก็สวนทันทีว่าเธอมีพยานนะพูดจบเธอก็เรียกพระเอกเข้ามาทำเอาเจ้าตระกูลฉีถึงกับหันไปถีบสาวใช้เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นถึงองค์ชายจริงเลยต่างหากล่ะค่ะส่วนพระเอกที่เห็นว่านางเอกดูไม่ได้ตกใจก็เดาได้ว่าแบบนี้เธอคงรู้ตัวตนของเขาอยู่แล้วแน่ๆนั่นยิ่งทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่านางเอกนี่เจ้าเล่ห์จริงๆจากนั้นเจ้าตระกูลฉีก็เชิญพระเอกเข้าไปข้างในอย่างนอบน้อมนะคะพระเอกก็เลยเริ่มเป็นพยานให้นางเอกพร้อมกับหันไปเอาเรื่องกับสาวใช้ขี้โกหกเล่นเอาพวกเจ้าตระกูลฉีลนลานจนต้องสั่งให้คนลากตัวสาวใช้คนนั้นไปโบยจนตายเดี๋ยวนี้เลยพอจบไปอีกหนึ่งเรื่องนายหญิงฉีก็ทำเป็นเดินเข้าไปหานางเอกอย่างอ่อนโยนแล้วค่ะแน่นอนว่านางเอกเองถอยห่างอย่างไวจนเจ้าตระกูลฉีต้องเดินเข้าไปบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อนางเอกเป็นคนสกุลฉีให้นางเอกก็เลยขอบคุณไปตามมารยาทจากนั้นเจ้าตระกูลฉีก็ชวนให้พระเอกอยู่ต่อเพื่อร่วมงานเลี้ยงฉลองที่นางเอกกลับมาด้วยแต่เขาเองบอกว่าตัวเองนั้นมีธุระก่อนจะลุกเดินออกไปในทันทีแล้วภาพก็จะตัดไปยังฉีจินนะคะที่ได้รู้ว่าสาวใช้ของตัวเองกับป้าหัวนั้นตายไปแล้วก็เลยทำให้เธอแค้นใจนางเอกสุดๆแล้วก็คิดว่าจะเอาคืนนางเอกยังไงดีให้สาสมในคืนนั้นเองพอนางเอกกลับมาที่ห้องพักของตัวเองเธอก็เรียกพระเอกให้ออกมาคุยกันดีๆเถอะบอกเลยนะคะว่าเซนส์ของเธอเนี่ยดีกว่าสายหลับซะอีกทำเอาพระเอกเองก็อดประทับใจไม่ได้ยิ่งพอนางเอกรู้ความสงสัยที่พระเอกคิดอยู่เธอก็อธิบายให้เขาฟังนะคะว่าที่เธอรู้ตัวตนของเขาเพราะว่าเขามีจีหยกรูปมังกรอยู่ไงล่ะแถมยังมีข่าวจากในเมืองหลวงว่าฮ่องเต้สั่งให้พระเอกออกมาดูแลทางใต้ด้วยเธอก็เลยเดาได้ไม่ยากแต่นั่นก็ยิ่งทำให้พระเอกสงสัยเข้าไปอีกเพราะนางเอกเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาแท้ๆแต่ทำไมถึงรู้กฎระเบียบในวังด้วยนะนางเอกไม่ได้ตอบคำถามนั้นนะคะแล้วก็เอาขนมออกมาให้พระเอกแทนซึ่งมันก็ทำให้พระเอกคิดถึงขนมที่แม่ของเขาเคยทำให้ตอนเป็นเด็กแถมนางเอกก็ยังพูดอีกว่าแม่พระเอกทำให้นั่นก็เลยทำให้พระเอกบีบคอเธอเพื่อเค้นถามทันทีเนื่องจากเรื่องนี้เป็นความลับที่แทบไม่มีใครรู้เลยละค่ะนางเอกบอกตามตรงนะคะว่าพระเอกนั่นแหละที่เป็นคนเล่าให้เธอฟังเองซึ่งมันก็เป็นเรื่องในชาติที่แล้วละค่ะนางเอกก็เลยตัดสินใจบอกความจริงต่อว่าเธอเองได้กลับชาติมาเกิดใหม่ซึ่งในอดีตพระเอกนี่แหละที่เป็นคนเก็บเธอไปเลี้ยงจนเธอกลายเป็นนักฆ่ามือฉกาจและแน่นอนว่าพระเอกไม่เชื่อที่นางเอกเล่าให้ฟังนะคะนางเอกก็เลยบอกถึงเรื่องที่เขาแพ้ยี่หร่ารวมถึงเรื่องที่เขากำลังสืบเรื่องการตายของแม่อยู่ด้วยเธอก็เลยบอกต่อว่าให้ลองไปสืบที่ร้านแลกเงินตรงเปาดูโดยเธอขอแลกกับการให้พระเอกเนี่ยมาร่วมงานเลี้ยงในอีก3 วันเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้เธอด้วยพระเอกได้ฟังก็เลยถามกลับว่าถ้าเขาไม่ยอมล่ะจะเป็นยังไงนางเอกก็เลยถกเสื้อแล้วก็ผลักเขาลงเตียงในทันทีมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่มีคนผ่านมาหน้าห้องพอดีเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าใครเข้ามาเห็นช็อตนี้เนี่ยเป็นเรื่องแน่ๆพระเอกเองก็เลยไม่มีทางเลือกนะคะแล้วตกลงรับข้อเสนอของนางเอกในที่สุด
จากนั้นนางเอกของเราก็เดินไปที่ประตูเพื่อพูดคุยกับเจ้าตระกูลฉีเขาเตรียมกับนางเอกว่าถ้าในงานเลี้ยงพระเอกมาร่วมก็ให้นางเอกมอมเหล้าแล้วก็เคลมพระเอกไปได้เลยนางเอกนั้นรับคำอย่างว่าง่ายค่ะนั่นก็เลยทำให้เจ้าตระกูลฉีนั้นพอใจมากๆแต่พระเอกที่ได้ยินก็ไม่ยอมสิคะทันทีที่นางเอกปิดประตูเขาก็เข้าไปจับตัวนางเอกเอาไว้แล้วบอกว่าให้นางเอกเก่งให้ได้ตลอดก็แล้วกันพูดเสร็จเขาก็เดินจากไปในทันทีทิ้งให้นางเอกได้แต่มองตามพลางคิดว่าชาตินี้เธอขอเป็นแค่เพื่อนร่วมทางคอยสนับสนุนพระเอกน่าจะดีกว่าตัดมาที่อีกด้านนะคะฉีจินแกล้งปวดหัวจนพวกเจ้าตระกูลฉีต้องมาหาหมอบอกว่าอาการของเธอนั้นแปลกมากๆอย่างกับโดนเล่นของใส่แน่ซึ่งป้าจางก็เลยเสนอหน้าฟ้องต่อทันทีละค่ะว่าเธอเจอตุ๊กตาทำของอยู่ในห้องของฉีจินด้วยแถมยังมีคนเห็นด้วยว่าคนที่เอามาน่ะเป็นนางเอกพวกเจ้าตระกูลฉีได้ฟังก็เลยไม่ทนนะคะก่อนจะยกพวกพากันไปหานางเอกทันทีโดยที่ไม่รู้เลยว่าฉีจินลุกขึ้นมายิ้มสะใจแบบไม่ได้เป็นอะไรเลยสักนิดและในเวลาต่อมาพวกเจ้าตระกูลฉีก็เลยเดินมาเจอนางเอกในที่สุดทั้งสองเริ่มต่อว่านางเอกที่เล่นของก่อนจะพุ่งเข้าไปตบนางเอกอย่างแรงแล้วสั่งให้ป้าจางไปค้นให้ทั่วจวนนางเอกเดี๋ยวนี้เลยแต่ก่อนค้นค่ะนางเอกหันไปแกล้งถามป้าจางว่าถ้าไม่เจอล่ะจะทำยังไงด้วยความมั่นหน้านะคะป้าจางก็เลยบอกว่าจะยอมตัดลิ้นตัวเองเพื่อชดใช้ให้เลยจากนั้นค่ะการค้นหามันก็เลยเริ่มต้นขึ้นจนกระทั่งป้าจางเจอตุ๊กตาที่ใต้ต้นไม้จริงๆล่ะทุกคนแต่แล้วเมื่อเจ้าตระกูลฉีลองเอามันมาดูเขากลับปามันใส่ป้าจางนั่นเลยทำให้เธอเพิ่งเห็นว่ามันเขียนชื่อของนางเอกเอาไว้ตั้งหากนางเอกเองไม่รอช้านะคะแล้วตบใส่ป้าจางรัวๆก่อนจะเอากรรไกรมาตัดลิ้นตามที่ป้าสัญญาเอาไว้ป้าจางโดนแบบนั้นไปก็กลัวสุดขีดนะคะก็เลยหันไปสารภาพกับเจ้าตระกูลฉีว่าเป็นฉีจินที่สั่งเธอมาพอความจริงถูกเปิดเผยเท่านั้นละค่ะนายหญิงฉีก็พยายามขอร้องไม่ให้ลงโทษฉีจินแต่นางเอกสวนทันทีว่ากับเธอเนี่ยตบไม่เลี้ยงแต่กับฉีจินกลับไม่ยอมลงโทษแบบนี้ได้ตกเป็นขี้ปากชาวบ้านไปทั่วแน่ๆและด้วยความที่เจ้าตระกูลฉีเป็นคนรักเกียรติมากๆเขาก็เลยไม่มีทางเลือกเราก็ได้แต่สั่งให้คนเนี่ยไปพาตัวฉีจินมานั่นก็เลยทำให้นายหญิงฉีตกใจมากๆนะคะเธอบอกว่าถ้าจะลงโทษฉีจินงั้นก็ให้โบยเธอไปด้วยเลยก็แล้วกันซึ่งเจ้าตระกูลฉีก็ยอมลดโทษให้ค่ะเขาสั่งลงโทษในหญิงฉีที่เลี้ยงลูกไม่ดีด้วยการกักบริเวณส่วนฉีจินจะต้องถูกส่งไปดัดนิสัยที่ชนบทพูดจบแล้วเขาก็หันไปปาดคอป้าจางก่อนจะหันมายิ้มแล้วก็ขอโทษนางเอกแล้วก็สัญญาว่าในงานเลี้ยงเขาจะชดเชยให้นางเอกอย่างแน่นอนจากนั้นเมื่อนางเอกเดินกลับเข้าห้องไปนะคะเจ้าตระกูลฉีก็หันไปมองแรงใส่ในหญิงฉีทันทีเขาบอกว่ามองจากดาวอังคารก็ยังรู้เลยว่านางเอกน่ะเก่งแค่ไหนแบบที่ฉีจินเองเทียบไม่ติดเลยสักนิดเพราะฉะนั้นถ้ากล้าก่อเรื่องกันอีกแล้วก็เขาจะไม่ไว้ชีวิตทั้งคู่อย่างแน่นอนตัดมาที่ด้านในนะคะพอนางเอกเข้าไปในห้องสาวใช้ก็อดทึ่งไม่ได้ที่นางเอกเหมือนรู้ล่วงหน้าแล้วก็เอาตุ๊กตาไปสลับได้ทันแต่นางเอกเองไม่ได้ตอบอะไรไปค่ะแล้วเพียงแค่โยนตุ๊กตาเผาไปก็เท่านั้นหลายวันต่อมาค่ะในที่สุดก็ถึงวันงานฉลองการกลับมาของนางเอกเหล่าญาติแล้วก็แขกเหลือมากมายมาร่วมงานกันอย่างคลึกครื้นโดยในหญิงฉีก็แนะนำไปว่านางเอกกับฉีจินเนี่ยเป็นฝาแฝดกันนะคะแต่เพราะนางเอกร่างกายอ่อนแอก็เลยไม่ได้ออกมาให้คนภายนอกได้เห็นสักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่นางเอกออร่าสวยสุดๆก็เลยทำให้พวกแขกต่างอดเม้ามอยกันไม่ได้ว่าฝาแฝดแบบไหนนะนางเอกถึงได้สวยสะพรั่งอยู่คนเดียวแบบนี้พอบรรยากาศเริ่มตึงเครียดเจ้าตระกูลฉีก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศโดยการชวนทุกคนไปไหว้บรรพบุรุษดีกว่ายังไม่ทันได้เดินไปไหนนะคะก็มีพวกขี้เมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกนางเอกขึ้นมาค่ะนางเอกก็เลยดีดเศษหินใส่พวกเธอซะเลยนั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนที่เมานั้นโมโหมากๆแล้วบอกทันทีว่าพระเอกคงไม่มีทางชอบคนอย่างนางเอกหรอกนะพูดเสร็จเธอก็กะจะเข้าไปตบสั่งสอนนางเอกสักหน่อยแต่พระเอกของเราก็เดินเข้ามาขวางเอาไว้พอดีค่ะทำเอาพวกเธอเนี่ยคุกเข่ากันแทบไม่ทันเลยทีเดียวส่วนพระเอกเองนั้นนะคะก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วหันไปบอกว่านางเอกเป็นเพื่อนเก่าวันนี้เขาก็เลยมาฉลองให้ด้วยก็เท่านั้นเองพูดเสร็จเขากับนางเอกก็เดินหันหลังแล้วก็ฟังเสียงซุบซิบของพวกขี้เมาต่อไปโดยในระหว่างเดินนะคะพระเอกก็แซวเรื่องที่วันก่อนนางเอกยังผลักเขาลงเตียงอยู่เลยนะเนี่ยเล่นเอานางเอกเองเขินไม่น้อยละค่ะเธอเลยสวนกลับว่าการที่เขามาแบบนี้ก็แสดงว่าข้อมูลที่เธอให้เป็นจริงสินะซึ่งพระเอกเองก็ยอมรับค่ะว่าที่ร้านแลกเงินตรงเปาเนี่ยมันมีเบาะแสจริงๆด้วยแต่คนพวกนั้นสิไหวตัวทันก็เลยเก็บได้แค่หลักฐานพวกบัญชีเท่านั้นเองพอนางเอกได้ฟังก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยใจเย็นๆเพราะเดี๋ยวคนพวกนั้นจะกลับมาให้พระเอกจับเองแหละ
แต่แล้วจู่ๆค่ะก็มีคนวิ่งเข้ามาบอกว่าโถงบรรพบุรุษไฟไหม้ทุกคนก็เลยรีบมุ่งหน้าไปดูทันทีส่วนพระเอกนางเอกก็เดาได้ทันทีว่าต้องมีคนวางแผนทำให้เกิดเรื่องกาลกิณีเพื่อโทษนางเอกแน่ๆพอทั้งสองคนเดินตามไปมันเป็นตามคาดเลยค่ะนายหญิงฉีเล่นใหญ่ร้องไห้ต่อว่านางเอกว่าเป็นตัวกาลกิณีจนทำให้แขกเรือคนอื่นๆเองก็คล้อยตามนายหญิงไปแต่นางเอกเองก็เล่นใหญ่กลับนะคะด้วยการบอกว่างั้นก็ให้ประหารเธอไปเลยก็ได้โดยที่เธอเองไม่ลืมที่จะสะกิดพระเอกเพื่อเป็นการส่งซิกนะคะก่อนที่เธอจะโดนพาตัวออกไปหลังจากนั้นนายหญิงฉีก็แอบไปเจอกับฉีจินค่ะทั้งสองคนได้พูดคุยกันด้วยความสะใจนะคะที่สามารถจัดการกับนางเอกได้สักทีแต่อยู่ๆนางเอกของเราก็เดินเข้ามาทั้งสองคนก็เลยถือโอกาสต่อว่านางเอกรัวๆว่ายังไงก็ไม่มีทางรอดแน่นอนเพราะว่าพวกเธอวางแผนจุดไฟใส่ร้ายนางเอกเอาไว้แล้วนางเอกได้ฟังก็อดขำออกมาไม่ได้นะคะก่อนจะบอกให้ทุกคนออกมาได้เลยแล้วก็ใช่ค่ะพระเอกนำเจ้าตระกูลฉีเดินเข้ามาทำเอาพวกนายหญิงฉีถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยล่ะค่ะแต่มาคิดได้ตอนนี้มันก็สายไปซะแล้วเมื่อความจริงได้ถูกเปิดเผยออกมานางเอกก็เล่นอย่าร้องไห้โฮพลางขยิบตาให้พระเอกช่วยตามน้ำไปด้วยซึ่งพระเอกก็เข้าถึงบทบาทสุดๆแล้วค่ะเขาต่อว่านายหญิงฉีที่รักลูกบุญธรรมมากกว่าสายเลือดตัวเองอย่างนางเอกแล้วหันไปถามหาความรับผิดชอบจากเจ้าตระกูลฉีนั่นก็เลยทำให้เจ้าตระกูลฉีไม่มีทางเลือกก่อนจะสั่งให้คนลากตัวฉีจีนไปประหารเดี๋ยวนี้เลยหลังจากจบเรื่องแล้วนะคะพระเอกนางเอกก็เดินคุยกันมาเรื่อยๆจนพระเอกเองอดสงสัยไม่ได้ว่าการที่เขาช่วยนางเอกแบบนี้มันแทบจะเทียบไม่ได้กับเรื่องที่นางเอกช่วยเขาหาคนที่ฆ่าแม่เลยสักนิดเขาเลยอยากรู้เหตุผลว่าทำไมนางเอกถึงได้ยอมช่วยเขามากขนาดนี้นางเอกที่โดนถามไปก็เงียบนะคะเพราะว่าเธอไม่กล้าบอกความจริงว่าเธอแอบชอบเขามาตั้งแต่ชาติก่อนแล้วแต่เขามองเธอเป็นเพียงแค่ลูกน้องคนหนึ่งก็เท่านั้นแถมยังมีคนรักอย่างเฟิงไช่เว่ยอยู่ด้วยเธอก็เลยต้องปิดความในใจตัวเองมาโดยตลอดพอคิดได้แบบนั้นนางเอกก็ตอบเลี่ยงว่าเพราะชาติก่อนพระเอกดีกับเธอมากๆพูดเสร็จนะคะเธอก็เปลี่ยนเรื่องว่าอยากชวนพระเอกไปฆ่าคนซะหน่อยซึ่งพระเอกก็สนใจแล้วก็ขอตามไปด้วยก่อนที่ภาพจะตัดไปยังฉีจินนะคะที่ตอนนี้วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลยละค่ะเธอนึกย้อนไปก่อนหน้านี้เล็กน้อยที่นายหญิงฉีให้เงินเธอเอาไว้แล้วบอกให้หนีไปถึงเธอเองจะไม่อยากไปนะคะแต่การโดนสั่งประหารเธอก็ไม่มีทางเลือกละค่ะยังไม่ทันได้วิ่งหนีต่อไปไหนอีกนะคะอยู่ดีๆก็มีหินดีดมาโดนขาเธอจนล้มลงไปและคนที่เดินเข้ามาก็คือนางเอกนั่นเองด้วยความที่กลัวค่ะฉีจินก็เลยคิดจะหนีแต่นางเอกก็ใช้ปิ่นปักมือเธอคาต้นไม้แล้วเริ่มเล่าเรื่องที่ตัวเองต้องเจอมาด้วยความแค้นทำให้ฉีจินถึงกับหัวเราะออกมาราวกับคนเป็นบ้าเธอสวนไปว่าตอนนี้ชีวิตตัวเองเนี่ยตกต่ำกว่านางเอกซะอีกแล้วยังจะมาเอาอะไรจากเธออีกบอกเลยนะคะว่ายิ่งฟังนางเอกก็ยิ่งของขึ้นเธอก็เลยใช้ปิ่นจ่อคอฉีจินเอาไว้แล้วบอกให้ยอมรับความชั่วที่ตัวเองก่อมาซะเถอะพูดจบเธอก็ใช้ปิ่นปักเข้าไปที่หัวใจของฉีจินตรงๆจนเธอขาดใจตายในที่สุดหลังจากนั้นพระเอกก็เดินออกมาค่ะเขาเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีเลือดเปรอะที่หน้านางเอกก็เลยอยากจะช่วยเช็ดให้แต่แล้วเขากลับรู้สึกเจ็บปวดใจที่นางเอกต้องมาฆ่าคนขึ้นมาดื้อๆซะงั้นแต่นางเอกของเราก็มองออกว่าเขาเหมือนกับกำลังเป็นห่วงเธออยู่เธอเลยพยายามเดินหน้าต่อแต่แล้วทันใดนั้นเองค่ะสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นป้ายที่เขียนชื่อขององค์ชายฉีหรือว่าน้องชายของฮ่องเต้แล้วก็พระเอกเอาไว้นั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนเดาได้ทันทีว่างั้นฉีจินก็คงเป็นผู้หญิงขององค์ชายฉีแน่ๆพร้อมกับภาพที่ตัดไปยังองค์ชายฉีนะคะที่กำลังฆ่าพวกสาวใช้ไม่เลือกหน้าอยู่จริงๆก่อนที่ภาพจะตัดกลับมายังพระเอกนางเอกนะคะที่ตอนนี้ค้นของฉีจินต่อจนได้เจอกับจดหมายจากองค์ชายฉีละค่ะนั่นยิ่งทำให้ทั้งคู่มั่นใจมากขึ้นแถมเนื้อหาข้างในยังเป็นคำสั่งจากองค์ชายฉีที่สั่งให้ทำยังไงก็ได้แต่ห้ามนางเอกกลับมาในตระกูลฉีเด็ดขาดนั่นเลยทำให้นางเอกแปลกใจหนักเข้าไปอีกนะคะเพราะเธอจำได้แม่นว่าในชาติก่อนไม่ได้มีเรื่องแบบนี้แน่นอนแถมฉีจินก็จะได้เจอกับองค์ชายฉีครั้งแรกในอนาคตไม่ใช่ตอนนี้สิสิ่งเดียวที่เธอเดาได้ค่ะก็คือองค์ชายฉีเองก็จะต้องเกิดใหม่เหมือนกันแน่ๆถึงจะตกใจยังไงแต่นางเอกของเราก็พยายามตั้งสติละค่ะเธอขอให้พระเอกช่วยจัดการร่างของฉีจินก่อนดีกว่าซึ่งพระเอกก็เสนอเป็นน้ำยาละลายกระดูกแต่นางเอกก็มีความคิดที่ดีกว่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเธออยากจะเอากระดูกของฉีจินไปแขวนเป็นของขวัญให้กับองค์ชายฉีด้วยทำเอาพระเอกชอบใจไม่น้อยก่อนจะสั่งให้องครักษ์เข้ามาจัดการตามที่นางเอกบอกได้เลยและเพียงไม่นานจากนั้นที่วังขององค์ชายฉีก็ได้มีพ่อบ้านเข้าไปรายงานว่ามีร่างของหญิงสาวมาแขวนเอาไว้ที่หน้าวังจนตอนนี้พวกชาวเมืองที่เห็นต่างก็เริ่มลือกันไปต่างๆนานาแล้ว
นั่นก็เลยทำให้องค์ชายฉีโกรธมากๆเขาสั่งให้ไปเอาร่างเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยซึ่งทันทีที่เปิดผ้าออกเขาก็ได้เห็นว่าเป็นฉีจินนั่นเองนั่นทำให้เขารู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของนางเอกแน่ๆและนางเอกจะต้องกลับชาติมาเกิดใหม่เหมือนกันอย่างแน่นอนก่อนที่ภาพจะย้อนไปเมื่อชาติก่อนนะคะนางเอกเนี่ยได้แต่งงานกับองค์ชายฉีเนื่องจากว่าเขาแอบชอบนางเอกมานานแล้วเขาเสนอให้นางเอกย้ายมาอยู่ฝั่งเขาดีกว่าแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่สนใจเธอใช้ปิ่นแทงคอเขาจนตายพอคิดถึงเรื่องนั้นเขาก็เลยเสียวที่คอขึ้นมาทันทีละค่ะก่อนจะสั่งให้คนไปจับตาดูนางเอกเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยส่วนฝั่งของนางเอกเองในเวลานี้ก็ตัดสินใจจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้พระเอกได้ฟังนะคะเพราะถ้าองค์ชายฉีกลับมาเกิดใหม่เหมือนกับเธอแล้วก็พระเอกจะต้องเสี่ยงมากกว่าเดิมแน่ๆซึ่งพระเอกเองก็ยินดีที่จะรับฟังค่ะจากนั้นนางเอกก็เริ่มใช้หุ่นในการเล่าเรื่องย้อนกลับไปว่าเมื่อฮ่องเต้ได้เสียสนมเอกเซียวหรือว่าแม่ของพระเอกไปเขาก็ไม่เป็นอันทำอะไรเลยจนทำให้สนมหลิวหรือว่าแม่ขององค์ชายฉีใช้โอกาสนี้เลื่อนขั้นตัวเองและแต่งตั้งให้องค์ชายฉีเป็นรัชทายาทแทนและนับตั้งแต่วันนั้นอำนาจในราชสำนักก็กลายเป็นของฝั่งสนมหลิวเรื่อยมาตัวพระเอกเองก็ถูกส่งไปรบที่ต่างแดนแล้วก็ถูกใส่ร้ายว่าเป็นกบฏจนในท้ายที่สุดก็โดนจับแล้วก็โดนประหารเช่นเดียวกันทำเอาพระเอกที่ได้ฟังถึงกับร้องไห้เลยล่ะค่ะนางเอกเล่าต่อว่าหลังจากนั้นเธอเองก็ไปเจอเขาที่ชานเมืองก็เลยช่วยแล้วก็ซ่อนตัวเอาไว้แต่พระเอกก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายนะคะเพราะว่ารับไม่ได้ที่ทำให้ตระกูลเซียวของตัวเองเนี่ยโดนตราหน้าว่าเป็นกบฏในตอนนั้นเองค่ะนางเอกก็อาสาจะช่วยล้างมลทินให้กับเขานั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่นางเอกปลอมตัวเข้าไปในวังและกลายเป็นสนมคนโปรดขององค์ชายฉีได้ในที่สุดแต่ก่อนที่จะได้เข้าห้องหอเธอก็สามารถรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมกับเปิดโปงต่อสาธารณชนก่อนจะปิดจบด้วยการใช้ปิ่นจิ้มเขาในคืนเข้าหอได้สำเร็จนั่นเองพระเอกได้ฟังก็งงว่าอ้าวแล้วตัวนางเอกล่ะตายได้ยังไงเธอก็เลยเล่าพลางจะร้องไห้ไปด้วยนะคะบอกว่าหลังจากที่พระเอกได้ครองราชย์เธอก็อยู่ปกป้องเขาจนตัวเองเนี่ยตายไปเท่านั้นเองพูดจบเธอก็เปลี่ยนเรื่องอย่างไวเลยล่ะค่ะว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการขัดขวางแผนการขององค์ชายฉีก่อนซึ่งพระเอกเองก็เห็นด้วยนะคะเขาบอกกับนางเอกว่าต่อจากนี้ไม่ว่าจะทำอะไรเขากับนางเอกก็จะถือเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปแบบนี้นางเอกได้ฟังก็ซึ้งไม่น้อยค่ะก่อนจะชวนให้มาเริ่มสืบคดีทุจริตกันต่อเลยก็แล้วกันแล้วภาพก็ตัดไปยังตระกูลต่างๆที่กำลังนั่งดื่มฉลองเพราะว่าปีนี้โกงเงินกันมาได้เยอะเลยล่ะค่ะหลังจากที่พวกเขาเนี่ยไปเข้าพวกกับองค์ชายฉีนะคะในระหว่างนั้นพวกเขาก็อดหัวเราะเยาะพระเอกไม่ได้ที่ป่านนี้ก็ยังหาตัวคนร้ายที่ฆ่าแม่และตระกูลเสี่ยวไม่เจออีกแต่แล้วจู่ๆพระเอกของเราก็เดินเข้าไปค่ะทำเอาทุกคนถึงกับหน้าซีดไปเลยทีเดียวนะคะยิ่งพอพระเอกพูดข้อหาที่พวกเขาทุจริตเงินค่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยพวกเขาก็เถียงแล้วก็ขู่พระเอกนะคะยังไม่ทันได้พูดต่อนางเอกของเราก็ชักดาบออกมาแทงคนอื่นๆจนเหลือแค่เจ้าตระกูลสวีสร้างความหวาดกลัวให้เป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะเจ้าตระกูลสวีที่สารภาพหมดเปลือกเลยว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือขององค์ชายฉีนั่นแหละพอได้พยานปากสำคัญมาแล้วพระเอกนางเอกก็ไม่รอช้าค่ะแล้วก็ลากตัวเจ้าตระกูลสวีเข้าวังทันทีแต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ต้องเจอกับองค์ชายฉีโดยบังเอิญนะคะองค์ชายฉีเนี่ยทำเป็นทักทายก่อนจะเอาจี้ของลูกสาวเจ้าตระกูลสวีที่เขามีออกมาโชว์ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อเป็นการขู่เจ้าตระกูลสวีนะคะว่าห้ามปากโป้งเด็ดขาดพอเห็นแบบนั้นเจ้าตระกูลสวีก็ห่วงลูกขึ้นมาสิค่ะเขาเลยไม่มีทางเลือกแล้วกลั้นใจวิ่งชนกำแพงจนตายมันซะเลยนั่นทำให้พระเอกตกใจไม่น้อยแต่ก็ทำได้แค่มองแรงใส่องค์ชายฉีเท่านั้นเองแล้วสั่งให้องครักษ์ช่วยอพยพครอบครัวของเจ้าตระกูลสวีรวมไปถึงตระกูลอื่นที่เกี่ยวข้องไปในที่ปลอดภัยด้วยหลังจากนั้นนะคะองค์ชายฉีก็กลับห้องของตัวเองเพราะว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยเขาคิดว่าพระเอกนางเอกจะต้องร่วมมือกันแน่ๆก่อนที่เสียงขององค์หญิงเซียงหลงผู้เป็นน้องสาวขององค์ชายฉีจะดังขึ้นเธอบอกว่าอีกไม่นานสนมหลิวจะจัดงานเลี้ยงชมดอกไม้เธอเลยอยากเสนอให้ร่วมมือกันจัดการนางเอกซะเลยส่วนข้อแลกเปลี่ยนเธอขอเป็นตัวพระเอกก็พอและแล้วงานเลี้ยงชมดอกไม้ก็มาถึงนะคะเมื่อทุกคนไปถึงงานก็แยกย้ายกันนั่งประจำที่จากนั้นองค์หญิงเซียงหลงก็เสนอให้มีการแข่งยิงธนูเพื่อความสนุกโดยถ้าใครเอาชนะเธอได้แล้วก็จะให้แต่งงานกับองค์ชายฉีไปได้เลยสร้างเสียงฮือฮาให้กับพวกสาวๆไม่น้อยนะคะเพราะว่าแค่ได้แต่งงานกับองค์ชายฉีก็ได้โอกาสเป็นสนมเอกเซียวในอนาคตแล้วมีเพียงนางเอกคนเดียวเท่านั้นล่ะค่ะที่ไม่สนใจนั่นก็เลยทำให้องค์หญิงเซียงหลงไม่พอใจขึ้นมาแล้วเดินไปบอกให้นางเอกเป็นเป้าให้หน่อยก็แล้วกันซึ่งนางเอกก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
แต่ในจังหวะที่องค์หญิงเซียงหลงยิงธนูออกไปแบบจงใจให้โดนตัวนางเอกพระเอกก็แอบดีดจอกเหล้าจนทำให้ธนูนั้นเปลี่ยนทิศได้ทันองค์ชายฉีเห็นแบบนั้นก็เลยเซ็งขึ้นมาค่ะเขาก็เลยลุกเดินหนีออกไปส่วนองค์หญิงเซียงหลงก็เข้าไปหาเรื่องนางเอกต่อแล้วเยาะเย้ยว่าคนชั้นต่ำอย่างนางเอกคงยิงธนูไม่เป็นหรอกนะใช่ไหมล่ะว่าแล้วเธอก็เลยท้าให้นางเอกเนี่ยลองดูหน่อยก็แล้วกันแต่นางเอกก็สวนว่าเธอยิงได้แถมองค์หญิงเซียงหลงก็ไม่ควรมาท้าคนที่ด้อยกว่าแบบนี้นะดังนั้นในเมื่อเธอเป็นเป้างั้นองค์หญิงเซียงหลงเองก็ต้องเป็นเป้าด้วยก็แล้วกันพระเอกเองก็สนับสนุนอีกเสียงนะคะนั่นเลยทำให้สนมหลิวไม่มีทางเลือกแล้วสั่งให้คนเอาดอกไม้มาเป็นเป้าเดี๋ยวนี้เลยแต่นางเอกของเราจะยิงธนูธรรมดาเนี่ยมันก็คงจะง่ายเกินไปนะคะก็เลยขอโชว์ยิงธนูแบบปิดตาด้วยซะเลยทำเอาองค์หญิงเซียงหลงนี่หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยนะคะแต่ว่าก็ขัดคำสั่งไม่ได้เธอก็เลยได้แต่ยืนถือดอกไม้ตัวสั่นอยู่แบบนั้นและทันทีที่นางเอกยิงออกไปเธอก็จงใจยิงเข้ามือขององค์หญิงเซียงหลงอย่างจังละค่ะจนทำให้องค์หญิงเนี่ยเป็นลมไปเลยทีเดียวในระหว่างที่กำลังสะใจพระเอกก็เหลือบไปเห็นมือนางเอกเองก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันเขาก็เลยรีบเข้าไปดูแล้วดุนางเอกนะคะที่ว่านางเอกฝืนตัวเองแบบนี้แต่เขาเองก็รู้ดีว่าธนูที่ถูกส่งให้นางเอกคงมีคนแอบเอาใบมีดติดเอาไว้ตรงที่จับด้วยแน่ๆเขาก็เลยหันไปต่อว่าสนมหลิวที่แกล้งกันแบบนี้แต่สนมหลิวเองก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก่อนจะบอกให้คนรับใช้พานางเอกไปหาหมอก่อนก็แล้วกันแต่แล้วพอนางเอกโดนพาไปที่ห้องเธอก็ได้กลิ่นแปลกๆพร้อมกับร่างกายของเธอที่เริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆแล้วทันใดนั้นเององค์ชายฉีก็เดินเข้ามาละค่ะนางเอกก็เลยใช้ปิ่นจอดไปที่คอเขาเพื่อป้องกันตัวเองทันทีแน่นอนว่าองค์ชายฉีเองก็ไม่ยอมนะคะเขายิงอาวุธลับใส่นางเอกด้วยความที่เธอโดนยาก็เลยทำให้องค์ชายฉียิงได้ใจแล้วเอื้อมมือไปหานางเอกเรื่อยๆส่วนฝั่งพระเอกเองก็รู้สึกว่านางเอกนั้นหายไปนานค่ะเขาก็เลยจะเดินไปหาเธอที่ห้องแต่ก็โดนพวกสนมหลิวขวางทางเอาไว้บอกเลยนะคะว่าพระเอกโดนขวางแบบนี้ยังไงเขาก็ไม่สนเขาบุกเข้าไปด้านในก่อนจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพราะเดินขืนใจอยู่เขาเองก็เลยไม่รอช้าแล้วเข้าไปกระชากแยกออกจากกันทันทีแต่ผู้หญิงบนเตียงกลับกลายเป็นองค์หญิงเซียงหลงซะอย่างนั้นส่วนผู้ชายก็เป็นองค์ชายฉีพอสนมหลิวเดินเข้ามาเห็นก็ตกใจสิคะเธอก็เลยเข้าไปตบหน้าองค์หญิงเซียงหลงอย่างแรงสาวๆคนอื่นที่ตามมาด้วยก็รับไม่ได้เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันแท้ๆมีแต่พระเอกนี่แหละค่ะที่โล่งใจก่อนจะเดินออกไปตามหานางเอกในทันทีซึ่งพอไปที่รถม้าเขาก็ได้เจอกับนางเอกที่อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเขาเลยรีบสั่งให้องครักษ์กลับวังโดยด่วนระหว่างนั้นนางเอกก็ค่อยๆเล่าให้ฟังว่าเธอใช้สติที่มีถีบองค์ชายฉีจนกระเด็นแล้วก็หนีออกมาแต่องค์หญิงเซียงหลงก็ดันโชคร้ายเข้ามาเห็นพอดีองค์ชายฉีที่อยู่ในฤทธิ์ยาเหมือนกันก็เลยทนไม่ไหวแล้วก็เห็นภาพหลอนจนเลยตามเลยอย่างที่เห็นกันเมื่อสักครู่นี้ละค่ะพระเอกพอได้ฟังแบบนั้นก็ลองช่วยตรวจดูนะคะก่อนจะพบว่านางเอกโดนยาปลุกอารมณ์สุดลับของวังถ้าเกิดไม่มีความสัมพันธ์ในเวลาที่กำหนดจะต้องตายแน่ๆพอได้รู้แบบนั้นเขาเองก็เลยไม่รอช้าแล้วเข้าไปจูบนางเอกทันทีจากนั้นเมื่อถึงวังค่ะทั้งสองคนก็หวานกันต่อโดยพระเอกถามไปด้วยว่าในใจนางเอกคิดยังไงกับเขากันแน่นางเอกของเราก็ได้แต่คิดนะคะว่าเธอรักเขามาทางใจตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยล่ะซึ่งพอคิดได้แบบนั้นเธอก็ตอบพระเอกไปว่าเขาคือดวงจันทร์ที่เธอไม่อาจเอื้อมจริงๆแต่มาตอนนี้เธอไม่สนใจอีกแล้วพูดจบทั้งคู่ก็มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันทันทีค่ะหลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะคะพระเอกก็เตรียมตื่นมาหวานกันต่อแต่นางเอกกลับบอกว่าให้ลืมเรื่องเมื่อคืนไปซะเถอะพระเอกได้ฟังแบบนั้นก็ไม่ยอมสิคะเขาตัดพอที่นางเอกเห็นเขาเป็นแค่คู่นอนชั่วคราวแต่นางเอกก็ฝืนไม่มองหน้าเขาก่อนจะเดินออกมาด้วยความเขินทันทีละค่ะพอออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยเธอก็ปวดเอวไม่น้อยเหมือนกันแต่ยังไม่ทันได้เดินไปไหนไกลนะคะพระเอกก็ตามออกมาอุ้มก่อนจะแซวที่นางเอกเดินยังแทบไม่ไหวเลยด้วยซ้ำแต่ทำปากเก่งแบบนี้เขาก็เลยขู่ต่อว่าถ้านางเอกยังไม่ยอมรับใจตัวเองแบบนี้เนี่ยเขาจะเข้าวังเพื่อไปขอพระราชทานสมรสเดี๋ยวนี้เลยพูดเสร็จเขาก็ดึงนางเอกเข้ามาจูบนั่นก็เลยทำให้นางเอกของเราเนี่ยทนไม่ไหวแล้วก็ถามไปตามตรงนะคะว่าเขามีคนรักอย่างไฉเว่ยอยู่แล้วไม่ใช่หรือยังไงกันทำเอาพระเอกเองถึงกับงงนะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องการมั่นเป็นพระพันปีที่จัดการจัดแจงเท่านั้นเองแต่ตัวเขาไม่เคยคิดอะไรกับไฉเว่ยเลยสักนิดแต่นางเอกก็คิดไปถึงบทสนทนาที่พอไฉเว่ยถามว่าเขาคิดยังไงกับนางเอกพระเอกกลับตอบกลับว่าเห็นนางเอกเป็นแค่น้องหมาที่ชอบกระดิกหางเดินตามต้อยก็เท่านั้นพอคิดถึงประโยคนั้นละค่ะเธอก็เลยสะบัดมือพระเอกออกแล้วบอกว่าให้เขายอมแพ้เถอะเพราะว่าเธอเนี่ยจะไม่สนเรื่องรักๆใคร่ๆจริงๆเป็นเวลาเดียวกับที่องครักษ์เดินเข้ามาแจ้งพอดีละค่ะว่ารถม้ามาถึงแล้วนางเอกก็เลยรีบเดินออกไป
หลังจากนั้นนะคะนางเอกก็ไปเจอกับเจ้าตระกูลฉีที่ถามว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งนางเอกก็เล่าตามตรงว่าเธอยิงธนูพลาดก็เท่านั้นเองทำเอาเจ้าตระกูลฉีตกใจไม่น้อยค่ะแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วบอกให้พรุ่งนี้นางเอกตามไปขอโทษองค์หญิงเซียงหลงกับเขาก็พอจะได้ไม่เกิดปัญหาที่หลังอีกนางเอกเข้าไปปลอบใจว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเธอแค่ถีบองค์ชายฉีไปด้วยแค่นั้นเองเล่นเอาคราวนี้เนี่ยเจ้าตระกูลฉีแทบหายใจไม่ทันเลยนะคะเขาก็เลยเสนอว่างั้นพรุ่งนี้จะรีบไปลาออกจากตำแหน่งแล้วก็หนีกันเลยดีกว่าเพราะไม่ว่าใครต่างก็รู้ดีว่าองค์ชายฉีเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดไหนนางเอกก็เลยสวนกลับทันทีว่าไม่ทันแล้วล่ะเพราะต่อให้หนีเขาก็จะตามไปฆ่าอย่างแน่นอนแถมทางที่ดีก็คือการออกตามหาสนมเอกเซียวดีกว่าเจ้าตระกูลฉีได้ยินก็ตกใจมากๆนะคะเพราะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่าจริงๆแล้วสนมเอกเซียวนั้นยังมีชีวิตอยู่นางเอกก็เลยโน้มน้าวต่อละค่ะว่าถ้าผลักดันให้พระเอกขึ้นครองราชย์ได้สำเร็จนั่นถึงจะเป็นทางเดียวที่ตระกูลฉีจะรอดโดยที่ทั้งสองคนไม่รู้เลยว่านายหญิงฉีได้ยินบทสนทนาทุกอย่างหมดแล้วล่ะค่ะหลายวันต่อมานางเอกก็เลยตัดสินใจไปหาพระเอกแล้วบอกเรื่องแม่ของเขาที่ยังไม่เสียชีวิตนะคะนั่นก็เลยทำให้พระเอกตกใจมากๆและก็เป็นเวลาเดียวกับที่สนมหลิวกำลังนั่งมององค์ชายฉีรัดคอองค์หญิงเซียงหลงอยู่เพราะยังไงองค์หญิงเซียงหลงเองก็ไม่มีความสำคัญเท่าว่าที่ฮ่องเต้อย่างองค์ชายฉีอยู่แล้วนะคะบอกเลยค่ะทุกคนว่าแม่ลูกสองคนนี้นี่โหดเกินคนจริงๆสนมหลิวเดินไปบอกให้องค์ชายฉีห้ามใจอ่อนกับอะไรทั้งนั้นเพราะสิ่งสำคัญที่สุดมันก็คืออำนาจต่างหากแล้วทันใดนั้นเองค่ะนายหญิงฉีก็มาขอเข้าเฝ้าเธอเข้ามาเห็นร่างขององค์หญิงเซียงหลงก็ตกใจไม่น้อยแต่ก็พยายามทำใจกล้าแล้วเอาเรื่องที่สนมเอกเซียวยังมีชีวิตอยู่บอกกับพวกสนมหลิวซึ่งองค์ชายฉีเองก็จำได้นะคะเนื่องจากชาติที่แล้วเองพระเอกนางเอกก็สามารถพาสนมเอกเซียวกลับมาได้นั่นเลยทำให้ฮ่องเต้รู้ความจริงทั้งหมดแต่ยังไงในชาตินี้เขาเองจะไม่ยอมอย่างแน่นอนเพื่อนๆคนไหนที่กำลังย้ายบ้านหรือต้องการส่งเด็กๆสัตว์เลี้ยงกลับต่างจังหวัดแต่ว่าไม่สะดวกไปส่งเองให้ทางเราดูแลได้เลยค่ะเรามีบริการรถรับส่งสัตว์เลี้ยงข้ามจังหวัดเป็นรถยนต์ส่วนตัวนะคะแอร์นี่เย็นฉ่ำพื้นที่ก็กว้างๆรับรองว่าเด็กๆนั่งกันสบายไม่อึดอัดอย่างแน่นอนค่ะช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะยินดีดูแลเจ้านายตัวน้อยของทุกบ้านเลยค่ะเวลาผ่านไปได้3วันค่ะนางเอกกับองครักษ์ที่ปลอมตัวเป็นพระเอกก็ออกเดินทางมาเรื่อยๆแล้วก็ใช่ค่ะนี่คือแผนที่นางเอกได้วางเอาไว้เพื่อหลอกให้องค์ชายฉีนั้นตายใจส่วนพระเอกตัวจริงก็จะไปอย่างที่ซ่อนของสนมเอกเซียวตอนแรกพระเอกก็ไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้นะคะแต่นางเอกบอกกับเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ขอให้องครักษ์มาสวมรอยเป็นพระเอกแทนนะคะบอกเลยค่ะว่าแผนนี้มันได้ผลสุดๆเพราะว่าพวกองค์ชายฉีตามนางเอกมาจริงๆซึ่งนางเอกเองก็รู้ตัวนะคะเธอก็เลยเดินล่อเขาเข้าไปในโรงเตรียมจากนั้นพอเข้าไปด้านในแล้วนางเอกก็บอกทันทีว่าถ้าโดนบุกเมื่อไหร่ก็ให้องครักษ์หนีไปก่อนแบบไม่ต้องสนใจเธอได้เลยทำเอาองครักษ์เองตกใจไม่น้อยนะคะแล้วถามว่านางเอกไม่รักพระเอกบ้างเลยหรือยังไงกันเพราะมองจากดาวอังคารยังไงก็ดูออกว่าพระเอกเนี่ยรักนางเอกแน่ๆนางเอกก็เลยบอกตามตรงแล้วค่ะว่าถึงเธอจะรักเขาแต่ยังไงพระเอกก็เกินเอื้อมของเธออยู่ดีเพราะฉะนั้นขอแค่ได้ช่วยและอยู่ข้างๆเนี่ยเธอก็พอใจแล้วองครักษ์ได้ฟังนี่ถึงกับกำหมัดแน่นนะคะสร้างความสงสัยให้กับนางเอกขึ้นมาเพราะว่าวันนี้องครักษ์เนี่ยดูแปลกเอาเรื่องเลยทีเดียวยังไม่ทันได้สงสัยกันต่อนะคะพวกองค์ชายฉีก็บุกเข้ามาจริงๆแต่ด้วยความเทพของนางเอกก็เลยทำให้เธอสามารถเตะพวกทหารแล้วใช้ปิ่นเจาะไปที่คอขององค์ชายฉีเพื่อเป็นตัวประกันเอาไว้ได้ค่ะจากนั้นพอองครักษ์เดินเข้ามาเขาก็เฉลยตัวเองบ้างว่าเขานี่แหละคือพระเอกตัวจริงส่วนองครักษ์ตัวจริงเขาส่งให้ไปช่วยสนมเอกเซียวแล้วทำให้องค์ชายฉีโมโหมากๆเขาคิดจะหนีแต่ก็โดนนางเอกทิ่มขาเอาไว้นะคะแต่เขาก็ยังสลัดหลุดไปได้ก่อนจะสั่งให้พวกทหารบุกเข้าไปได้เลยและด้วยความเทพของพระเอกนางเอกล่ะค่ะทั้งสองคนก็เลยจัดการพวกทหารได้อย่างง่ายดายองค์ชายฉีเห็นท่าไม่ดีแบบนี้ก็เลยรีบสั่งให้ถอยทัพก่อนแต่เขาเองก็ไม่ลืมจะหันไปยิงอาวุธลับใส่นางเอกด้วยดีที่พระเอกเห็นทันเขาก็เลยเข้าไปรับแทนนั่นก็เลยทำให้นางเอกตกใจมากๆนะคะก่อนที่ภาพจะตัดไปยังห้วงจิตของพระเอกที่ในตอนนี้เขากำลังมองไปรอบๆในบริเวณที่มีหิมะปกคลุมไปทั่วด้วยความงงค่ะก่อนที่จะได้เจอกับนางเอกที่กำลังหัดเดินอยู่ในตอนนั้นเองตัวเขาเข้าไปช่วยประคองนางเอกอย่างอ่อนโยนหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ซ้อมดาบด้วยกันต่อด้วยนางเอกทำจี้เป็นของขวัญมาให้เขาจนก่อให้เกิดเป็นความรักขึ้นมาแต่แล้วเรื่องราวทั้งหมดกลับจบลงในคืนที่นางเอกสู้จนตัวตายไปซึ่งพอพระเอกไปเจอมันก็ไม่ทันซะแล้วนะคะเขาได้แต่ร้องไห้เสียใจและพร่ำขอโทษเธอที่เขามาช้าเกินไป
แล้วภาพก็ตัดกลับมายังปัจจุบันค่ะพอพระเอกได้สติขึ้นมาเขาก็เรียกชื่อนางเอกซ้ำๆนางเอกที่เฝ้าอยู่ก็รีบไปดูเขาทันทีเธอบอกข่าวดีว่าตอนนี้สนมเอกเซียวถูกพามาที่วังแล้วล่ะกำลังพักอยู่ที่อีกห้องหนึ่งแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยนะคะเขาถามนางเอกตามตรงว่าทำไมนางเอกถึงต้องโกหกเขาเพราะเขาจำเรื่องในชาติก่อนได้หมดแล้วก็เลยรู้ว่านางเอกตายเพราะว่าฆ่าองค์ชายฉีแล้วโดนตามล่าต่างหากนางเอกได้ฟังก็ไม่อยากจะบอกรักเขานะคะเพราะคำที่เขาบอกว่าเห็นเธอเป็นแค่หมาตัวนึงเนี่ยมันยังติดอยู่ในใจของเธอก็เลยบอกให้เขาคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่ฝันร้ายก็พอแน่นอนว่าพระเอกเองไม่ยอมปล่อยผ่านค่ะเขาดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้แน่นพร้อมกับขอร้องไม่ให้นางเอกหนีเข้าไปไหนอีกนางเอกได้ฟังแบบนั้นก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งนะคะก่อนจะตัดสินใจปล่อยเลยตามเลยไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวยังไงพระเอกก็เบื่อเธออยู่ดีนั่นแหละคิดได้แบบนั้นค่ะเธอก็เลยตกลงที่จะเป็นคนรักของพระเอกนั่นก็เลยทำให้เขาดีใจมากจนหุบยิ้มแทบไม่ได้เลยทีเดียวแล้วหลายวันต่อมานะคะเมื่อพระเอกรักษาตัวจนอาการดีขึ้นเขาก็ได้ไปเจอกับแม่ตัวเองในที่สุดและด้วยความดีใจทั้งสองก็เลยโผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึงละค่ะสนมเอกเซียวเริ่มเล่าต่อทันทีว่าตอนเธอหนีการตามล่าตกผาความจำเสื่อมสิคะเธอก็เลยไม่ได้มาช่วยพระเอกพอพูดไปเธอก็ร้องไห้แล้วก็ขอโทษพระเอกไปด้วยที่ทำให้เขาต้องมาทรมานแบบนี้แต่พระเอกของเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะสนมเอกเซียวเองก็ซึ้งใจมากๆเธอหันไปหานางเอกแล้วขอบคุณเธอจากใจจริงที่ช่วยเอาไว้จากนั้นเธอก็จับมือพระเอกนางเอกค่ะให้มาจับกันแล้วชมว่าทั้งสองคนเนี่ยเหมาะสมกันมากๆเลยนะนั่นก็เลยทำให้นางเอกอบอุ่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะในช็อตนี้แต่เธอเองก็ห่วงสถานการณ์ตอนนี้มากกว่าก็เลยเข้าเรื่องแล้วขอให้สนมเอกเซียวเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกกับฮ่องเต้แบบนั้นเนี่ยองค์ชายฉีก็ไม่มีทางรอดแล้วอย่างแน่นอนซึ่งสนมเอกเซียวก็รับปากแล้วค่ะไม่นานจากนั้นนะคะสนมเอกเซียวก็นำเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้ฮ่องเต้ได้ฟังทั้งเรื่องที่ทุกอย่างเป็นฝีมือขององค์ชายฉีและองค์ชายฉีคิดจะก่อกบฏด้วยแต่ยังไม่ทันที่ฮ่องเต้จะได้ประกาศบทลงโทษอยู่ดีๆค่ะทุกคนองค์ชายฉีกลับเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเขาพบยาอายุวัฒนะแล้วนะเท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคนเขายังเล่นใหญ่ไฟกระพริบทำเป็นดีใจที่สนมเอกเซียวกลับมาได้อีกทำเอาฮ่องเต้นี่ปวดหัวตึบๆเลยทีเดียวนะคะเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นหรอกค่ะเพราะว่าอยู่ๆขันทีก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาแล้วบอกว่าสนมหลิวปลิดชีวิตตัวเองไปแล้วทำให้ทุกคนในที่นั้นตกใจมากๆยิ่งพอฮ่องเต้ได้อ่านคำสารภาพของสนมหลิวก่อนตายที่สารภาพว่าตัวเองเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดเขาก็ไม่มีอารมณ์จะลงโทษองค์ชายฉีอีกเลยก็เลยสั่งให้ลงโทษแค่การลดขั้นแล้วก็เนรเทศองค์ชายฉีเท่านั้นเพราะเรื่องสำคัญตอนนี้ก็คือการจัดงานศพให้สนมหลิวก่อนพร้อมกับภาพที่ย้อนให้เราได้เห็นนะคะว่าพอองค์ชายฉีชิงฆ่าแม่พระเอกก่อนไม่ได้สนมหลิวก็เลยต่อว่าเขาอย่างหนักและด้วยความโกรธเขาก็เลยเผลอคั้งมือฆ่าสนมหลิวโดยที่ไม่ตั้งใจแต่เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วเขาก็เลยใช้มันเพื่อทำให้ตัวเองรอดจากการลงโทษมาได้อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยละค่ะจากนั้นนะคะเมื่อองค์ชายฉีออกไปอีกคนหนึ่งพระเอกก็เครียดขึ้นมาละค่ะเนื่องจากตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างมันไม่เหมือนในชาติที่แล้วเลยสักนิดส่วนนางเอกเองก็ยังสงสัยเรื่องการตายของสนมหลิวอยู่จนเมื่อเธอลองคิดไปคิดมาก็มีเพียงองค์ชายฉีนั่นแหละค่ะที่น่าจะเป็นคนร้ายและในคืนนั้นเองพระเอกนางเอกก็มานั่งปรับอารมณ์กินข้าวด้วยกันในระหว่างนั้นนางเอกก็ขอลาไปเที่ยวสัก 2-3 วันเพราะไหนๆก็ได้เกิดมาใหม่ทั้งทีเธอก็เลยอยากออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างแต่พระเอกก็รู้ดีว่านางเอกจะต้องไม่กลับมาแน่ๆเขาเลยเตือนนางเอกว่าอย่าทำอย่างชาติก่อนนะที่เธอชอบเอาตัวเองไปเสี่ยงคนเดียวเพื่อเขาอีกยังไม่ทันได้คุยกันต่อนะคะไฉเว่ยก็เดินเข้ามาเธอตรงไปจับมือถือแขนพระเอกอย่างสนิทสนมทันทีแต่พระเอกของเราก็สะบัดออกอย่างไวจนป้าคนรับใช้ที่ตามมาด้วยต้องต่อว่านางเอกนะคะว่าให้เจียมตัวหน่อยจะดีกว่ามั้งเพราะว่าไฉเว่ยเนี่ยเป็นถึงคู่มั่นของพระเอกแถมครั้งนี้ไฉเว่ยยังมาเพื่อกำหนดวันแต่งงานให้เร็วขึ้นอีกด้วยพอนางเอกได้รู้แบบนั้นก็แสดงความยินดีไปตามมารยาทนะคะแต่ไฉเว่ยกลับเสนอขึ้นมาว่าถ้านางเอกสนใจเธอจะยอมให้มาเป็นสนมของพระเอกก็ได้นะเรียกได้ว่าหยามซะยิ่งกว่าหยามซะอีกจนพระเอกเนี่ยยังเคืองแทนเลยทีเดียวเพียงไม่นานไฉเว่ยก็โดนพระเอกนางเอกไล่ออกมาค่ะแล้วก็โยนออกมานอกวังแบบไม่แยแสเลยสักนิดโดยที่มีองครักษ์และสาวใช้ของนางเอกออกมาส่งพร้อมกับเตือนด้วยนะคะว่าถ้ากล้ามาขัดขวางความรักของพระเอกนางเอกอีกแล้วก็พวกเขาจะไม่ยอมอย่างแน่นอนพูดเสร็จทั้งสองคนก็ปิดประตูวังใส่ดังปั้งเลยล่ะค่ะส่วนไฉเว่ยเองก็รีบไปที่วังขององค์ชายฉีต่อเธอโวยวายด้วยความโมโหแล้วตัดพอที่พระเอกลงนางเอกซะหัวปากหัวปั๊มขนาดนั้นองค์ชายฉีที่ได้ฟังก็เลยเสนอแผนช่วยต่อในทันทีละค่ะ
จนกระทั่งในเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกเดินเข้าไปในห้องของตัวเองเธอก็ต้องเจอกับชายแปลกหน้าที่ขี้เมาสุดๆเขาเดินเข้าไปจีบแบบหื่นๆนะคะแต่นางเอกของเราก็ไม่สนแล้วก็อัดหน้าเขาลงไปบนโต๊ะอย่างแรงนั่นก็เลยทำให้อีกฝ่ายโกรธมากๆเพราะเขาเป็นหลานของฮ่องเต้เลยนะแต่นางเอกของเราก็โนสนโนแคร์ละค่ะเธอเตะเขาจนจุกรัวๆทำเอาอีกฝ่ายกลัวจนวิ่งหนีเตลิดไปเลยทีเดียวแต่วิ่งมาได้ไม่ไกลชายหื่นก็ดันวิ่งชนพระเอกไปอีกรอบด้วยความที่เขาเข้าใจว่าพระเอกเห็นนางเอกเป็นของเล่นก็เลยใช้สิทธิ์ความเป็นญาติฟ้องพระเอกซะเลยว่าเขาโดนนางเอกทำร้ายมาแต่พระเอกก็หักมือเขาอย่างแรงภาพก็เลยย้อนกลับไปให้เราได้เห็นนะคะว่าไฉเว่ยเป็นคนส่งชายหื่นคนนี้มาโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเขาจัดการกับนางเอกได้เธอจะมอบตำแหน่งดีๆให้เขาอย่างแน่นอนด้วยความที่อยากได้ดีเขาก็เลยฟื้นความเจ็บแล้วบอกพระเอกไปว่าเขาขืนใจนางเอกสำเร็จไปแล้วล่ะพระเอกได้ฟังก็ของขึ้นขั้นสุดนะคะเขาก็เลยชักดาบออกมาแล้วเตรียมจัดการชายหื่นทันทีแต่แล้วทันใดนั้นเองค่ะนางเอกก็ออกมาจับดาบเพื่อหยุดพระเอกเอาไว้พอเขาเห็นแบบนั้นก็ไม่ได้สนใจชายหื่นอีกแล้วรีบเข้าไปดูที่มือนางเอกทันทีทิ้งให้ชายหื่นคนนั้นได้แต่แอบย่องออกไปเพราะความกลัวตายค่ะแต่แล้วจู่ๆเขากลับกระอักเลือดออกมาก่อนจะสิ้นใจไปทั้งอย่างนั้นเล่นเอาทั้งพระเอกนางเอกนี่งงกันทีเดียวนะคะในจังหวะนั้นเองไฉเว่ยวิ่งเข้ามาอย่างกับรู้คิวแล้วก็ทำทรงเป็นตกใจด้วยนะคะที่ชายหื่นผู้เป็นถึงพี่ชายของตัวเองต้องมาตายไปแบบนี้เธอหันไปต่อว่านางเอกที่ฆ่าเขาค่ะก่อนจะสั่งให้คนเข้ามาจับตัวนางเอกเดี๋ยวนี้เลยแน่นอนว่าพระเอกไม่ยอมนะคะไฉเว่ยก็เลยตัดพ้อที่เขาเข้าข้างนางเอกมากขนาดนี้พระเอกได้ฟังก็เลยเถียงทันทีว่านางเอกไม่ผิดซะหน่อยแต่ถ้าไฉเว่ยกล้าแตะต้องนางเอกอีกแล้วก็เขาจะส่งเธอไปคุยกับรากมะม่วงด้วยตัวเขาเองนี่แหละพูดจบตรงนั้นแล้วนะคะเขาก็เดินนำไปเพื่อจะเอาตัวเองเนี่ยไปโดนขังแทนนางเอกทันทีส่วนไฉเว่ยเองก็ไม่ยอมนะคะเธอเตรียมเข้าไปตบนางเอกแต่แน่นอนว่านางเอกหยุดเธอได้แบบง่ายๆละค่ะแถมยังเดินเข้าไปเหยียบขาแล้วบอกไฉเว่ยว่าคนที่จะได้เป็นเจ้าสาวของพระเอกเป็นเธอต่างหากล่ะในเวลาต่อมาพระเอกที่โดนขังนะคะก็พลอยหลับไปแล้วเขาก็ฝันนะคะไปถึงตอนที่เขาเนี่ยบอกกับไฉเว่ยพอดิบพอดีเลยค่ะว่าเขาเนี่ยเห็นนางเอกเป็นแค่หมาแล้วเมื่อพอได้สติตื่นขึ้นมาเขาก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมนางเอกถึงได้เลี่ยงเขานักที่อีกด้านหนึ่งนางเอกก็ไปหาสนมเอกเซียวเพื่อหาทางช่วยพระเอกนะคะเพราะว่าชายหื่นคนนั้นเนี่ยเป็นถึงลูกชายคนโตของเสนาบดีเฟิงก็เลยทำให้ในราชสำนักไม่ยอมนางเอกได้ฟังก็เครียดตามไปด้วยก่อนจะเดินออกมาเพื่อหาทางช่วยพระเอกต่อจนกระทั่งเธอเดินไปเจอกับสาวใช้ที่บ่นว่าเลือดของผู้ชายหื่นคนนั้นทำความสะอาดยังไงก็ไม่หายไปสักทีนั่นก็เลยทำให้นางเอกปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ก่อนจะชมว่าสาวใช้นี่เยี่ยมจริงๆเลยหลังจากนั้นค่ะนางเอกของเราก็รีบเอาความจริงไปบอกกับฮ่องเต้ว่าผู้ชายคนนั้นตายเพราะว่าโดนวางยาพูดเสร็จเธอก็เอาเข็มเงินจิ้มลงไปในร่างกายของเขาซึ่งเข็มมันก็เปลี่ยนเป็นสีดำจริงๆละค่ะนั่นก็เลยทำให้ฮ่องเต้เนี่ยต้องเปลี่ยนคำตัดสินใหม่แล้วก็ให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมในทันทีไม่นานนักสนมเอกเซียวก็เอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกกับพระเอกในคุกแถมยังมีการลงโทษไล่เสนาบดีเฟิงออกจากตำแหน่งเนื่องจากทำผิดข้อหาเอาพิษเข้าไปในวังขององค์ชายอย่างพระเอกด้วยแต่เพราะไฉเว่ยเป็นผู้แต่งงานที่พระพันปีเลือกนะคะงานแต่งก็เลยยังจะจัดต่อพอได้รู้แบบนั้นพระเอกเองก็ไม่รอช้าแล้วไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เพื่อขอร้องให้ยกเลิกการมั่นนี้ซะแต่ฮ่องเต้เองก็ไม่เห็นด้วยแล้วบอกว่าถ้าพระเอกยอมโดนโบยสัก100 ครั้งแล้วรอดเขาจะยอมยกเลิกให้ก็ได้พระเอกได้ฟังแบบนั้นก็ยอมสิคะถึงแม้เหล่าขันทีจะพยายามขอให้พระเอกนั้นยอมแพ้แต่เขาก็สั่งให้โบยต่อได้เลยแล้วก็เป็นเวลาเดียวกับที่พวกสาวใช้เดินเมาส์ผ่านห้องนางเอกมาพอดีว่าพระเอกกำลังโดนโบยอยู่นั่นก็เลยทำให้นางเอกตกใจมากๆค่ะพอนางเอกไปถึงพระเอกก็โดนโบยไปครบ100 ครั้งพอดีเธอเห็นสภาพของเขาแล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักเลยล่ะค่ะทุกคนที่เขาเนี่ยยอมทำขนาดนี้แต่พระเอกก็บอกว่าเขาไม่เสียใจเลยสักนิดนะเพราะสำหรับเขาแล้วยังไงก็แต่งงานกับคนอื่นนอกจากนางเอกไม่ได้จริงๆนางเอกได้ฟังแบบนั้นก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะคะเธอก็เลยส่งยิ้มให้แล้วชวนพระเอกกลับวังกันดีกว่าแต่ในตอนนั้นเองค่ะไฉเว่ยก็เข้ามาขวางทั้งคู่เอาไว้พระเอกก็เลยบอกชัดๆว่าเขารักนางเอกคนเดียวเท่านั้นไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนก็ตามพูดจบเขาก็จากไปในทันทีทิ้งให้ไฉเว่ยได้แต่ยืนน้ำตาตกอยู่แบบนั้นนะคะโอ้โหจะไม่ร้องไห้ได้ยังไงล่ะคะก็อุตส่าห์ยอมลงทุนถึงขนาดฆ่าพี่ชายตัวเองซะขนาดนั้นหลังจากนั้นนะคะพระเอกนางเอกก็เดินกันไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่นางเอกเคยตายในชาติที่แล้วแล้วค่ะทำเอาเธอเองอดเหม่อลอยขึ้นมาไม่ได้ก่อนที่เธอจะพาพระเอกกลับวังนะคะ
เมื่อกลับมาถึงวังพระเอกก็บอกรักนางเอกอีกครั้งพร้อมกับบอกความจริงว่าในตอนนั้นที่เขาพูดกับไฉเว่ยเนี่ยเป็นเรื่องโกหกเพราะว่าเขาอยากจะปกป้องนางเอกไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายต่างหากพอนางเอกได้ฟังแบบนั้นก็เข้าใจค่ะก่อนจะตบรางวัลเป็นจุ๊บให้เขาไป1 ที ในเช้าวันต่อมาระหว่างที่พระเอกนางเอกกำลังนอนเล่นกันเพลินๆนะคะพระเอกก็ฝันเห็นภาพสุดท้ายในชาติก่อนหลังจากที่นางเอกเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ได้ใช้มีดแทงที่หัวใจตัวเองจนทำให้เลือดหยดลงไปที่หน้าของนางเอกซึ่งตำแหน่งนั้นนะคะก็คือตำแหน่งเดียวกับไฝแดงที่นางเอกเพิ่งมีเป๊ะเลยล่ะค่ะทันใดนั้นเองเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนจะมองไปยังไฝของนางเอกด้วยความอ่อนโยนแล้วองครักษ์นะคะก็วิ่งเข้ามาบอกข่าวดีค่ะว่าตอนนี้ฮ่องเต้ประทานพระราชทานสมรสให้พระเอกนางเอกแล้วนะแต่มีข้อแม้ว่าพระเอกจะต้องนำทัพไปปราบกบฏด้วยทำเอาพระเอกนางเอกนี่ยิ้มไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะแล้วในเวลาต่อมาทั้งสองคนก็เปลี่ยนมาเดินเล่นด้วยกันค่ะนางเอกบอกว่าเธอจะไปรบกับเขาด้วยแน่นอนว่ายังไงพระเอกก็ไม่ยอมนะคะแล้วขอให้นางเอกเนี่ยรอเขากลับมาแต่งงานดีกว่าซึ่งนางเอกเองก็เชื่อใจนะคะเธอส่งจี้ที่ทำเองแบบเดียวกับชาติก่อนที่เขาเลยค่ะเพื่อเป็นการอวยพรนั่นเลยทำให้พระเอกเนี่ยมีกำลังใจขึ้นมาเป็นกองเลยล่ะค่ะก่อนที่จะขี่ม้าออกไปสู่สนามรบทันทีแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะเพราะว่าไฉเว่ยที่แค้นใจเนี่ยก็ได้ไปหาองค์ชายฉีแล้วได้จดหมายปลอมที่ใส่ร้ายว่าพระเอกสมคบคิดกับต่างแคว้นเพื่อก่อกบฏออกมาแต่ยังไม่ทันได้เดินไปไหนนะคะอยู่ๆก็มีปิ่นพุ่งมาปักที่คออย่างแรงและยอดนักปราก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยทุกคนพอจะเดาได้กันหรือเปล่าคะว่าเป็นใครและก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะนอกจากนางเอกของเรานั่นเองเธอเดินเข้าไปเยาะเย้ยไฉเว่ยที่โง่แล้วก็ยังโง่อีกก่อนที่จะดึงปิ่นออกมาแล้วปล่อยให้เธอหมดลมหายใจไปตรงนั้นวันเวลาผ่านไปหลายเดือนค่ะนางเอกก็กำลังเปิดหีบที่พระเอกเคยสั่งเอาไว้เขาบอกว่าถ้าหากเขาไม่กลับมาภายใน1 เดือนก็ให้เธอมาเปิดมันได้เลยซึ่งพอนางเอกลองเปิดออกมาดูค่ะก็พบว่ามันเป็นบันทึกที่พระเอกเขียนเอาไว้จากความจำเมื่อชาติก่อนในตอนที่เจอกับนางเอกครั้งแรกทั้งยังมีเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงความรักที่เขามีให้นางเอกด้วยทำเอานางเอกเองอ่านไปร้องไห้ไปไม่หยุดเลยนะคะยิ่งพอได้รู้ว่าในชาติก่อนเขาปลิดชีวิตตัวเองตามนางเอกไปด้วยโดยขอกับพระเจ้าหรือใครก็ตามว่าเขาจะขอแลกชีวิตนี้เพื่อขอให้นางเอกได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งเธอก็ร้องไห้หนักกว่าเก่าที่พระเอกยอมทำเพื่อเธอขนาดนี้ในเวลาเดียวกันค่ะทางฝั่งพระเอกก็กำลังสู้อย่างดุเดือดจนกระทั่งเขาได้รับชัยชนะเขาดีใจมากๆที่จะได้กลับไปหานางเอกสักทีนะคะแต่แล้วอยู่ๆพวกองค์ชายฉีกลับเข้ามาสมทบฝั่งต่างแคว้นแล้วเยาะเย้ยว่าป่านนี้จดหมายที่พระเอกก่อกบฏคงถึงมือฮ่องเต้แล้วล่ะแบบนี้ยังไงพระเอกก็คงไม่รอดแน่ๆพูดเสร็จเขาก็สั่งให้คนไปฆ่าพระเอกเดี๋ยวนี้เลยแต่ด้วยสกิลขั้นเทพของพระเอกนะคะเขาก็เลยสามารถจัดการพวกทหารได้แบบชิลๆแต่ยังไงฝั่งเขาก็มีคนน้อยกว่าพระเอกก็เลยเสียท่าในที่สุดในจังหวะที่องค์ชายฉีกำลังจะตัดหัวพระเอกอยู่ๆก็มีหอกสวนทะลุท้องเขาเข้ามาค่ะพอหันไปมองก็พบว่าเป็นนางเอกนั่นเองแต่มารู้ตัวตอนนี้ก็สายไปซะแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนหมดลมหายใจไปนั่นเองส่วนพระเอกนางเอกที่ได้เจอกันอีกครั้งก็ดีใจมากๆนะคะทั้งสองมองกันและกันด้วยความรักพลางคิดว่าต่อจากนี้ชีวิตของทั้งคู่จะต้องได้เริ่มใหม่แบบสดใสอย่างแน่นอนและแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุขแต่เพียงเท่านี้ละค่ะเป็นไงกันบ้างคะสนุกไหมทุกคนเรื่องนี้ก็จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งไปอีก1 เรื่องนะคะวันนี้หมดเวลาของแอดแล้วละค่ะแอดขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะรีบไปหาเรื่องสนุกๆมาเสิร์ฟให้กับทุกคนได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ